กลัวเลยปลาหมือปลาหมาเนี่ยเขาเรียกนกอะไรอ่ะกิริบูนอ๋อโชว์หน่อยแล้วตื่นเดียวครับที่เกณฑ์โดนจับจะอะไรกันหายหมดโชว์อีก งัดไม้เด็ดออกมาเนี่ยเผื่อมีคนสนใจเบอร์อะไรบอกในนี้เลยก็ได้บอกในนี้โอ้ยจำเบอร์ผมไม่ได้นะ เผื่อมีคนโทรติดต่อไปใครสนใจเท่าไหร่นะครับ 5,000เลยเดี๋ยวคุยกัน5,000เนี่ยนามบัตรพร้อมกงยกไปกระโชว์ได้เลยโอเคครับขอบคุณครับอุ้ยโทษ